ฟ้าใสยืนมองออกไปนอกหน้าต่างห้องแลบของเธอท้องฟ้าสีเทาหม่นปกคลุมไปด้วยหมอกควันหนาทึบแสงอาทิตย์แทบไม่สามารถส่องผ่านลงมาได้เธอถอนหายใจอย่างหนักใจนี่คือโลกในปีพุทธศักราช 2580 โลกที่ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายจนแทบไม่เหลือเสียงเตือนดังขึ้นจากคอมพิวเตอร์ฟ้าใสหันกลับมาอย่างรวดเร็วหน้าจอแสดงผลการวิเคราะห์ล่าสุดของเธอตัวเลขและกราฟต่างๆบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่น่าวิตกไม่นาเธอพึมพำขณะที่นิ้วมือไล่ไปตามข้อมูลบนหน้าจอเร็วกว่าที่คาดการไว้มากผลการวิจัยของฟ้าใสชี้ให้เห็นว่ามลพิษในอากาศและน้ำกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วระบบนิเวศกำลังล่มสลายและทรัพยากรที่เหลืออยู่จะหมดลงภายในเวลาไม่กี่ปีหากไม่มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนมนุษยชาติอาจไม่สามารถอยู่รอดได้ฟ้าใสลุกขึ้นยืนเดินวนไปมาในห้องแลบสมองของเธอทำงานอย่างหนักพยายามหาทางออกเธอหยุดเดินและมองไปที่เครื่องจักรขนาดใหญ่ในมุมห้องโครงการลับที่เธอทำงานมาหลายปีนี่อาจเป็นทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่เธอพูดกับตัวเองเครื่องจักรนั้นคือเครื่องเดินทางข้ามเวลาผลงานที่เธอพัฒนามาอย่างยาวนานและเก็บเป็นความลับเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องใช้มันจริงๆแต่ตอนนี้สถานการณ์บีบบังคับให้เธอต้องตัดสินใจฟ้าใสเดินไปที่ตู้เก็บเอกสารหยิบแฟ้มเก่าๆออกมาในนั้นมีข้อมูลเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ที่นำไปสู่วิกฤตสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันถ้าเราสามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงจุดนี้ได้เธอพูดพลางชี้ไปที่วันที่1ในปีพุทธศักราช 2567 เราอาจจะยังมีโอกาสฟ้าใสรู้ดีว่าการเดินทางข้ามเวลามีความเสี่ยงสูงทั้งต่อตัวเธอเองและต่อประวัติศาสตร์แต่เมื่อเทียบกับการปล่อยให้โลกล่มสลายเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นเธอเริ่มเตรียมตัวรวบรวมข้อมูลและอุปกรณ์ที่จำเป็นหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวแต่ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเพื่ออนาคตของมนุษยชาติฟ้าใสพูดกับตัวเองขณะที่เธอก้าวเข้าไปในเครื่องเดินทางข้ามเวลาฉันต้องทำให้สำเร็จเสียงเครื่องจักรดังขึ้นแสงสว่างวาบจ้าเต็มห้องและในชั่วพริบตาฟ้าใสก็หายไปจากโลกอนาคตมุ่งหน้าสู่อดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลกโดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะนำพาเธอไปพบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันและความรักที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาลฟ้าใสหันไปมองตามเสียงและสบตากับหญิงสาวบนเวทีดาวเรืองผู้นำการประท้วงดวงตาของดาวเรืองเปล่งประกายด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นเรือนผมยาวสลวยปลิวไหวตามสายลมฟ้าใสรู้สึกใจเต้นแรงโดยไม่ทันตั้งตัวดาวเรืองก้าวลงจากเวทีเดินผ่านฝูงชนที่กำลังปรบมือเธอสังเกตเห็นฟ้าใสที่ยืนนิ่งท่ามกลางผู้คนที่เคลื่อนไหวไปมาสายตาของทั้งคู่สบกันอีกครั้งคุณมาร่วมประท้วงเหรอคะดาวเรืองเอ่ยถามพลางยิ้มให้ฟ้าใสรู้สึกประหม่าใช่ค่ะฉันสนใจประเด็นสิ่งแวดล้อมมากดาวเรืองยิ้มกว้างขึ้นดีใจที่ได้ยินแบบนั้นค่ะเรากำลังต้องการแนวร่วมที่มีใจรักธรรมชาติคุณชื่ออะไรคะฟ้าใสค่ะเธอตอบพยายามซ่อนความประหม่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะฟ้าใสฉันชื่อดาวเรืองยื่นมือมาจับเมื่อมือของทั้งคู่สัมผัสกันฟ้าใสรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าบางอย่างที่แล่นผ่านเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนดาวเรืองก็ดูเหมือนจะรู้สึกเช่นเดียวกันทั้งคู่ปล่อยมือช้ากว่าปกติเล็กน้อยคุณมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากแค่ไหนคะดาวเรืองถามต่อยังคงจ้องมองฟ้าใสอย่างสนใจฟ้าใสลังเลเล็กน้อยก่อนตอบฉันศึกษาเรื่องนี้มาพอสมควรค่ะโดยเฉพาะผลกระทบระยะยาวของมลพิษดวงตาของดาวเรืองเป็นประกายจริงเหรอคะเยี่ยมเลยเรากำลังต้องการคนที่มีความรู้แบบนี้คุณสนใจจะมาช่วยเราทำงานไหมคะฟ้าใสรู้สึกตื่นเต้นนี่อาจเป็นโอกาสที่เธอรอคอยได้สิคะฉันยินดีมากดีใจจังเลยค่ะดาวเรืองยิ้มกว้าง
เรามีประชุมกันหลังเลิกชุมนุมคุณจะอยู่ร่วมด้วยได้ไหมคะฟ้าใสพยักหน้ารู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้เริ่มงานของเธอและในขณะเดียวกันก็รู้สึกสับสนกับความรู้สึกแปลกใหม่ที่มีต่อดาวเรืองขณะที่การชุมนุมดำเนินต่อไปทั้งคู่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมุมมองเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมฟ้าใสระมัดระวังไม่ให้เผยความรู้จากอนาคตมากเกินไปแต่ก็ไม่อาจปิดบังความประทับใจที่มีต่อความมุ่งมั่นของดาวเรืองเย็นวันนั้นขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าใสมองดูดาวเรืองที่กำลังสรุปการประชุมเธอรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลาของเธอเพิ่งเริ่มต้นและดาวเรืองอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงอนาคตแต่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดคือความรู้สึกที่กำลังก่อตัวในหัวใจความรู้สึกที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง2 สัปดาห์ผ่านไปอย่างรวดเร็วฟ้าใสและดาวเรืองใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นในการทำงานรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมความสนิทสนมระหว่างทั้งคู่เติบโตขึ้นทุกวันแต่ฟ้าใสก็รู้สึกหนักอึ้งกับความลับที่เธอต้องปกปิดคืนหนึ่งหลังจากการประชุมยาวนานดาวเรืองชวนฟ้าใสไปนั่งคุยที่สวนสาธารณะใกล้ๆใต้แสงจันทร์สลัวทั้งคู่นั่งลงบนม้านั่งริมทะเลสาบฟ้าใสดาวเรืองเอ่ยขึ้นอย่างลังเลฉันรู้สึกว่าคุณกำลังปิดบางอย่างจากฉันฟ้าใสรู้สึกใจเต้นแรงเธอหลบตาดาวเรืองฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีดาวเรืองจับมือฟ้าใสเบาๆเราเป็นเพื่อนกันนะคุณไว้ใจฉันได้ฟ้าใสสูดหายใจลึกตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดเผยความจริงดาวเรือสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณอาจฟังดูเหลือเชื่อแต่ฉันขอให้คุณฟังฉันจนจบนะดาวเรืองพยักหน้าสายตาเต็มไปด้วยความห่วงใยและความสงสัยฟ้าใสเล่าทุกอย่างเรื่องการเดินทางข้ามเวลาโลกในอนาคตที่ถูกทำลายและภารกิจของเธอที่ต้องมาเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เธอแสดงหลักฐานบางอย่างจากอนาคตรวมถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่ายุคปัจจุบันดาวเรืองนั่งฟังอย่างตกตะลึงสีหน้าเปลี่ยนไปมาระหว่างความไม่เชื่อความสงสัยและความเข้าใจฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีดาวเรืองพูดเบาๆหลังจากฟ้าใสเล่าจบมันเหลือเชื่อมากแต่ฉันเชื่อคุณฟ้าใสรู้สึกโล่งใจน้ำตาเริ่มคลอขอบคุณที่เชื่อฉันนะดาวเรืองกอดฟ้าใสแน่นฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงมีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขนาดนั้นและทำไมคุณถึงดูกังวลตลอดเวลาทั้งคู่นั่งคุยกันยาวนานในคืนนั้นฟ้าใสเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตและสิ่งที่พวกเธอต้องทำเพื่อเปลี่ยนแปลงมันเราต้องทำอะไรบ้างดาวเรืองถามอย่างมุ่งมั่นฟ้าใสยิ้มรู้สึกอบอุ่นใจที่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้เราต้องหยุดโครงการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ดาวเรืองพยักหน้าเข้าใจเราจะทำมันด้วยกันทั้งคู่เริ่มวางแผนกันอย่างจริงจังโดยใช้ความรู้จากอนาคตของฟ้าใสผสมผสานกับความเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันของดาวเรืองพวกเธอตั้งใจจะรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนและสร้างแรงกดดันต่อบริษัทที่อยู่เบื้องหลังโครงการแสงแดดยามเช้าทอประกายผ่านใบไม้ฟ้าใสและดาวเรืองยืนอยู่ท่ามกลางอาสาสมัครนับร้อยที่มารวมตัวกันในป่าชานเมืองเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังแว่วไปทั่วบริเวณพร้อมกันทุกคนนะคะดาวเรืองตะโกนผ่านโทรโข่งวันนี้เราจะร่วมกันปลูกต้นไม้10,000 ต้นเพื่อฟื้นฟูป่าและสร้างปอดให้กับเมืองของเราเสียงเฮดังขึ้นจากกลุ่มอาสาสมัครฟ้าใสมองดูภาพตรงหน้าด้วยความปลื้มปีตินี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการเขียวสดใสโครงการที่เธอ
และดาวเรืองวางแผนร่วมกันมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์อาสาสมัครแยกย้ายกันไปตามจุดต่างๆฟ้าใสและดาวเรืองเดินไปด้วยกันพร้อมกับอุปกรณ์ปลูกต้นไม้ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาร่วมงานมากขนาดนี้ฟ้าใสพูดพลางยิ้มดาวเรืองหัวเราะนั่นเพราะแผนการของเราไงล่ะโดยเฉพาะไอเดียการใช้โซเชียลมีเดียของคุณน่าเจ๋งมากทั้งคู่เริ่มขุดหลุมและปลูกต้นไม้ด้วยกันความร้อนและเหงื่อไม่ได้ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเธอจางหายไปรู้ไหมดาวเรืองพูดขณะกำลังกลบดินฉันรู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นทุกวันเลยฟ้าใสรู้สึกหัวใจเต้นแรงฉันก็รู้สึกเหมือนกันเธอตอบเบาๆวันต่อมาทั้งคู่นำทีมรณรงค์ลดการใช้พลาสติกในห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองพวกเธอแจกถุงผ้าให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมาพร้อมทั้งอธิบายถึงผลกระทบของพลาสติกต่อสิ่งแวดล้อมคุณรู้ไหมคะว่าพลาสติกชิ้นเดียวใช้เวลาย่อยสลายนานแค่ไหนฟ้าใสถามชายคนหนึ่งที่เดินผ่านมาไม่ทราบครับชายคนนั้นตอบมันใช้เวลาถึง450 ปีเลยค่ะฟ้าใสอธิบายแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนเราจะช่วยลดขยะพลาสติกได้มากเลยค่ะดาวเรืองยืนฟังอยู่ข้างๆเธอรู้สึกประทับใจในความรู้และความกระตือรือร้นของฟ้าใสเย็นวันนั้นหลังจากเสร็จสิ้นการรณรงค์ทั้งคู่นั่งพักที่สวนสาธารณะวันนี้เหนื่อยมากเลยแต่ก็คุ้มค่านะดาวเรืองพูดพลางยืดตัวฟ้าใสพยักหน้าเห็นด้วยใช่ฉันรู้สึกว่าเราได้สร้างการเปลี่ยนแปลงจริงๆดาวเรืองหันมามองฟ้าใสแสงสุดท้ายของวันทอประกายบนใบหน้าของเธอฟ้าใสฉันดีใจมากที่ได้ทำงานกับคุณฟ้าใสรู้สึกหัวใจเต้นแรงเธอหันไปสบตากับดาวเรืองฉันก็เหมือนกันทั้งคู่นั่งมองดวงอาทิตย์ตกดินด้วยกันความรู้สึกอบอุ่นและความใกล้ชิดเติบโตขึ้นในหัวใจของทั้งสองแต่ในขณะเดียวกันฟ้าใสก็รู้สึกกังวลใจเธอรู้ดีว่าวันหนึ่งเธอต้องกลับไปยังโลกอนาคตความรู้สึกที่มีต่อดาวเรืองกำลังทำให้ภารกิจของเธอซับซ้อนขึ้นมีอะไรหรือเปล่าดาวเรืองถามเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของฟ้าใสฟ้าใสสายหน้าพยายามยิ้มไม่มีอะไรหรอกแค่กำลังคิดถึงสิ่งที่เราต้องทำต่อไปดาวเรืองจับมือฟ้าใสเบาๆเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะฟ้าใสรู้สึกอบอุ่นใจแม้จะมีความกังวลแต่การได้อยู่เคียงข้างดาวเรืองก็ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกอย่างจะต้องดำเนินไปด้วยดีขณะที่ท้องฟ้ามืดลงทั้งคู่เดินกลับบ้านด้วยกันใจจดจ่ออยู่กับแผนการในวันต่อไปและความรู้สึกที่กำลังเติบโตขึ้นระหว่างพวกเธอฟ้าใสและดาวเรืองนั่งอยู่บนระเบียงอพาร์ตเมนต์ของดาวเรืองมองดูพระอาทิตย์ตกดินหลังจากวันที่ยาวนานของการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมทั้งคู่นั่งเงียบดื่มด่ำกับบรรยากาศและความใกล้ชิดที่มีต่อกันทันใดนั้นอุปกรณ์ข้ามเวลาที่ข้อมือของฟ้าใสก็ส่งเสียงดังขึ้นมาเธอสะดุ้งหน้าซีดเผือดมีอะไรหรือเปล่าดาวเรืองถามอย่างกังวลฟ้าใสมองอุปกรณ์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันต้องกลับแล้วกลับหมายถึงดาวเรืองพูดไม่ออกเธอเข้าใจทันทีว่าฟ้าใสหมายถึงอะไรฟ้าใสพยักหน้าน้ำตาเริ่มคลออุปกรณ์นี้ถูกตั้งโปรแกรมให้ส่งฉันกลับโดยอัตโนมัติหลังจากผ่านไประยะหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ฉันติดอยู่ในอดีตนานเกินไปดาวเรืองจับมือฟ้าใสแน่นแต่เรายังทำภารกิจไม่สำเร็จเลยนะและฉันยังไม่อยากให้คุณไปฟ้าใสมองดาวเรืองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดฉันก็ไม่อยากไปดาวเรือง
แต่ฉันไม่มีทางเลือกถ้าฉันไม่กลับไปตามกำหนดมันอาจส่งผลกระทบต่อการเวลาได้ทั้งคู่นั่งเงียบไปครู่หนึ่งต่างคนต่างพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญเรามีเวลาเท่าไหร่ดาวเรืองถามเบาๆฟ้าใสมองนาฬิกา24 ชั่วโมงดาวเรืองลุกขึ้นยืนทันทีงั้นเรามาใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุดกันเถอะคืนนั้นทั้งคู่นั่งคุยกันยาวนานทบทวนทุกอย่างที่ได้ทำมาวางแผนสิ่งที่ดาวเรืองจะต้องทำต่อไปหลังจากฟ้าใสจากไปและแบ่งปันความรู้สึกที่มีต่อกันฉันไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกแบบนี้กับใครฟ้าใสพูดเบาๆโดยเฉพาะกับคนจากอดีตดาวเรืองยิ้มทั้งน้ำตาฉันก็เหมือนกันคุณทำให้ฉันเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันทุกวินาทีไปเดินเล่นในสวนที่พวกเธอเพิ่งปลูกต้นไม้ไว้ไปดูโครงการรณรงค์ลดการใช้พลาสติกที่กำลังดำเนินอยู่และแวะไปที่สำนักงานของกลุ่มนักกิจกรรมเพื่อมอบหมายงานและให้คำแนะนำครั้งสุดท้ายเมื่อเวลาใกล้หมดลงฟ้าใสและดาวเรืองกลับมาที่จุดเริ่มต้นสวนสาธารณะที่พวกเธอพบกันครั้งแรกฉันจะไม่มีวันลืมคุณเลยดาวเรืองฟ้าใสพูดน้ำตาไหลอาบแก้มดาวเรืองกอดฟ้าใสแน่นฉันก็เหมือนกันและฉันสัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้สำเร็จเพื่อคุณเพื่อโลกของเราฟ้าใสพละออกจากอ้อมกอดมองหน้าดาวเรืองเป็นครั้งสุดท้ายขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะอุปกรณ์ที่ข้อมือของฟ้าใสเริ่มส่งเสียงดังขึ้นแสงสว่างจ้าเริ่มห่อหุ้มร่างของเธอฉันรักคุณดาวเรืองตะโกนออกมาในวินาทีสุดท้ายฟ้าใสยิ้มผ่านน้ำตาฉันก็รักคุณเธอตอบก่อนที่แสงสว่างจะกลืนร่างเธอไปดาวเรืองยืนนิ่งมองจุดที่ฟ้าใสเพิ่งหายไปหัวใจเธอเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ว่าภารกิจของพวกเธอยังไม่จบและเธอจะต้องทำให้สำเร็จเพื่อฟ้าใสเพื่ออนาคตและเพื่อความรักที่พวกเธอมีต่อกันขณะที่เดินออกจากสวนสาธารณะดาวเรืองรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในตัวเธอพร้อมที่จะเจอกับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าโดยมีความทรงจำและความรักของฟ้าใสเป็นแรงผลักดันแสงจ้าหายไปฟ้าใสลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองกลับมายืนอยู่ในห้องแลบในโลกอนาคตปี 2580 เธอรู้สึกมึนงงและสับสนชั่วขณะความทรงจำของการจากลาดาวเรืองยังคงสดใหม่ในความคิดฟ้าใสเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังโลกภายนอกเธอกระพริบตาอย่างไม่เชื่อสายตาท้องฟ้าที่เคยเต็มไปด้วยหมอกควันหนาทึบบัดนี้เริ่มมีสีฟ้าให้เห็นบ้างแล้วต้นไม้ที่แทบไม่มีให้เห็นในเมืองตอนนี้เริ่มมีให้เห็นตามถนนและสวนสาธารณะมันเปลี่ยนไปแล้วเธอพึมพำกับตัวเองน้ำตาคลอฟ้าใสรีบเปิดคอมพิวเตอร์เริ่มตรวจสอบข้อมูลและสถิติต่างๆทุกอย่างชี้ให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมในอนาคตดีขึ้นอย่างมีในสำคัญมลพิษลดลงพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นและคุณภาพชีวิตของผู้คนก็ดีขึ้นแต่ในขณะที่ความยินดีเริ่มก่อตัวขึ้นความเศร้าโศกก็เข้าครอบงำจิตใจของเธอฟ้าใสนึกถึงดาวเรืองนึกถึงช่วงเวลาที่พวกเธอใช้ร่วมกันและสิ่งที่พวกเธอสร้างขึ้นมาด้วยกันดาวเรืองเธอกระซิบชื่อคนรักขณะที่น้ำตาไหลอาบแก้มในขณะเดียวกันที่กรุงเทพปี 2567 ดาวเรืองยืนอยู่ในสวนสาธารณะณจุดที่ฟ้าใสหายตัวไปเธอยังคงรู้สึกถึงไออุ่นของอ้อมกอดสุดท้ายและได้ยินเสียงคำพูดฉันก็รักคุณก้องอยู่ในหูแม้จะเศร้าโศกแต่ดาวเรืองรู้ดีว่าเธอไม่มีเวลามานั่งเสียใจเธอต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อฟ้าใสเพื่ออนาคตและเพื่อโลกใบนี้ดาวเรืองเดินกลับไปที่สำนักงานของกลุ่มนัก
กิจกรรมเธอเรียกประชุมทีมงานทันที พวกเรา เธอเริ่มพูดเสียงสั่นเครือเล็กน้อย เรามีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้าฟ้าใส อาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่เธอฝากความหวัง และความฝันไว้กับพวกเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ทีมงานมองหน้ากันด้วยความสงสัย แต่ก็พยักหน้ารับด้วยความมุ่งมั่นพวกเขาไม่เข้าใจทั้งหมด แต่พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนั้นสำคัญ ในช่วงเดือนต่อมาดาวเรืองทุ่มเทให้กับการรณรงค์และโครงการต่างๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเธอผลักดันให้มีการออกกฎหมายควบคุมมลพิษที่เข้มงวดขึ้นริเริ่มโครงการปลูกป่าในเมืองขนาดใหญ่และรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำของพวกเขาต่อสิ่งแวดล้อมแม้จะเหนื่อยล้าแต่ทุกครั้งที่ดาวเรืองรู้สึกท้อเธอจะนึกถึงใบหน้าของฟ้าใสนึกถึงคำสัญญาที่พวกเธอให้ไว้ต่อกันและนึกถึงโลกในอนาคตที่พวกเธอต้องการจะสร้างคืนหนึ่งหลังจากวันที่ยาวนานของการทำงานดาวเรืองนั่งลงที่โต๊ะทำงานหยิบรูปถ่ายของเธอกับฟ้าใสขึ้นมาดูฉันหวังว่าคุณจะภูมิใจในตัวฉันนะฟ้าใสเธอพูดกับรูปถ่ายฉันจะทำทุกอย่างให้สำเร็จเพื่อเราเพื่อโลกของเราขณะที่ดาวเรืองเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นแม้จะถูกพรากจากคนที่เธอรักแต่เธอรู้ว่าพวกเธอยังคงเชื่อมโยงกันผ่านภารกิจนี้และวันหนึ่งเธอหวังว่าจะได้เห็นผลของการกระทำของพวกเธอในโลกที่ดีกว่าเดิมฟ้าใสยืนอยู่บนดาดฟ้าของอาคารสูงในกรุงเทพปี 2580 เธอมองออกไปยังเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงต้นไม้สูงใหญ่แทรกตัวอยู่ระหว่างตึกระฟ้าสวนลอยฟ้าเขียวชอุ่มประดับอยู่บนอาคารหลายแห่งอากาศสดชื่นและท้องฟ้าสีครามสดใสเธอทำสำเร็จแล้วดาวเรืองฟ้าใสกระซิบกับตัวเองน้ำตาคลอเบ้า3 เดือนผ่านไปนับตั้งแต่ฟ้าใสกลับมาสู่ยุคของเธอใช้เวลาทั้งหมดไปกับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกวันเธอพบหลักฐานใหม่ๆของการเปลี่ยนแปลงที่ดาวเรืองและทีมงานสร้างขึ้นฟ้าใสเดินกลับเข้าไปในห้องทำงานของเธอบนโต๊ะมีภาพถ่ายเก่าๆของดาวเรืองที่เธอค้นพบจากการสืบค้นประวัติศาสตร์เธอหยิบมันขึ้นมาดูรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าคุณกลายเป็นวีรบุรุษนะเธอพูดกับภาพถ่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แม้จะภูมิใจในสิ่งที่พวกเธอทำสำเร็จแต่หัวใจของฟ้าใสก็ยังคงเจ็บปวดความคิดถึงดาวเรืองไม่เคยจางหายทุกคืนเธอฝันถึงช่วงเวลาที่พวกเธอใช้ร่วมกันเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ด้วยกันฟ้าใสนั่งลงที่โต๊ะทำงานเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหน้าจอแสดงผลการคำนวณและการทดลองมากมายที่เธอทำในช่วงที่ผ่านมามันต้องมีทางสักทางเธอพูดกับตัวเองนิ้วมือไล่ไปตามสมการและกราฟต่างๆบนหน้าจอฟ้าใสทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาเธอพยายามหาวิธีที่จะกลับไปหาดาวเรืองอีกครั้งโดยไม่ทำลายการเปลี่ยนแปลงที่พวกเธอสร้างขึ้นแต่ทุกการทดลองล้มเหลวทุกทฤษฎีมีข้อบกพร่องฟ้าใสรู้สึกท้อแท้แต่ก็ไม่ยอมแพ้วันหนึ่งขณะที่ฟ้าใสกำลังทำงานในห้องแลบเพื่อนร่วมงานของเธอนักฟิสิกส์ชื่อภูมิเดินเข้ามาฟ้าใสนี่เธอยังทำงานเรื่องการเดินทางข้ามเวลาอยู่เหรอภูมิถามสีหน้าเป็นกังวลฟ้าใสพยักหน้าไม่ละสายตาจากงานตรงหน้าภูมิถอนหายใจฉันรู้ว่าเธอมีเหตุผลส่วนตัวแต่เธอต้องระวังนะการเล่นกับเวลามันอันตรายฟ้าใสหยุดมือหันไปมองหน้าภูมิฉันรู้แต่ฉันต้องลองฉันทิ้งบางอย่างไว้ในอดีตภูมิพยักหน้าเข้าใจถ้างั้นก็ขอให้โชคดีนะ
แต่อย่าลืมว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปบางทีสิ่งที่เธอกำลังตามหาอาจอยู่ตรงหน้าเธอก็ได้คำพูดของภูมิทำให้ฟ้าใสครุ่นคิดเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นโลกที่สวยงามที่เธอและดาวเรืองช่วยกันสร้างขึ้นบางทีนี่อาจเป็นวิธีที่ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปฟ้าใสคิดผ่านทางโลกที่เราสร้างร่วมกันแม้จะยังคงคิดถึงดาวเรืองอย่างสุดหัวใจแต่ฟ้าใสก็เริ่มมองเห็นความงามในโลกปัจจุบันเธอตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อรักษาและพัฒนาโลกใบนี้ต่อไปเพื่อให้คุ้มค่ากับการเสียสละของดาวเรืองฟ้าใสเดินกลับไปที่โต๊ะทำงานหยิบภาพถ่ายของดาวเรืองขึ้นมาฉันจะทำให้คุณภูมิใจเธอพูดกับภาพและวันหนึ่งไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติไหนเราจะได้พบกันอีกครั้งฉันสัญญาด้วยความตั้งใจใหม่ฟ้าใสเริ่มวางแผนโครงการใหม่ๆเพื่อพัฒนาโลกให้ดียิ่งขึ้นไปอีกโดยมีความทรงจำและความรักที่มีต่อดาวเรืองเป็นแรงผลักดันเธอรู้ว่าแม้จะอยู่คนละยุคสมัยแต่หัวใจของพวกเธอจะเชื่อมโยงกันตลอดไปผ่านโลกที่พวกเธอร่วมกันสร้างแสงสว่างวาบจ้าในสวนสาธารณะกลางกรุงเทพฟ้าใสลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองยืนอยู่ในจุดเดิมที่เธอจากมาเมื่อหลายปีก่อนหัวใจเต้นรัวความตื่นเต้นและความกังวลผสมปนเปกันฉันทำได้แล้วเธอพึมพำมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจสวนสาธารณะเปลี่ยนไปมากต้นไม้ใหญ่ขึ้นทางเดินปูด้วยวัสดุรีเคิลและมีป้ายรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมตั้งอยู่ทั่วไปฟ้าใสเดินออกจากสวนพบว่าเมืองเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งอาคารสีเขียวมีสวนแนวตั้งรถยนต์ไฟฟ้าแล่นไปมาบนถนนฟ้าใสมุ่งหน้าไปยังที่ทำการเก่าของกลุ่มนักกิจกรรมที่เธอและดาวเรืองเคยทำงานด้วยกันเมื่อมาถึงเธอพบว่ามันกลายเป็นอาคารสำนักงานใหญ่ของมูลนิธิด้านสิ่งแวดล้อมที่มีชื่อเสียงเธอเดินเข้าไปในอาคารหัวใจเต้นแรงสวัสดีค่ะดิฉันอยากพบคุณดาวเรืองค่ะฟ้าใสถามพนักงานต้อนรับคุณมีนัดหรือเปล่าคะพนักงานถามไม่มีค่ะแต่บอกเธอได้ไหมว่าฟ้าใสมาพบพนักงานดูงุนงงแต่ก็โทรศัพท์ไปแจ้งไม่นานนักเสียงฝีเท้ารีบร้อนก็ดังมาจากบันไดดาวเรืองปรากฏตัวผมสีดำแซมด้วยสีเงินริ้วรอยบนใบหน้าบ่งบอกถึงเวลาที่ผ่านไปแต่ดวงตายังคงเปล่งประกายเหมือนเดิมเธอชะงักเมื่อเห็นฟ้าใสฟ้าใสดาวเรืองพูดเสียงสั่นฟ้าใสยิ้มทั้งน้ำตาใช่ค่ะฉันกลับมาแล้วทั้งคู่กอดกันท่ามกลางสายตาประหลาดใจของพนักงานคนอื่นๆดาวเรืองพาฟ้าใสขึ้นไปที่ห้องทำงานส่วนตัวเมื่อประตูปิดลงทั้งคู่ก็เงียบกันไปครู่หนึ่งต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันด้วยความรู้สึกหลากหลาย15 ปีดาวเรืองพูดขึ้นในที่สุด15 ปีที่ฉันรอคุณฟ้าใสรู้สึกเจ็บปวดฉันขอโทษสำหรับฉันมันเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนฉันพยายามกลับมาเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ดาวเรืองยิ้มเศร้าๆฉันเข้าใจแต่มันยากมากเลยนะที่ต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่รู้ว่าจะได้เจอคุณอีกไหมฟ้าใสเดินเข้าไปจับมือดาวเรืองฉันขอโทษจริงๆแต่ฉันภูมิใจในตัวคุณมากนะคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากโลกเปลี่ยนไปเพราะคุณดาวเรืองบีบมือฟ้าใสเบาๆเพราะเราฟ้าใสเพราะเราทั้งคู่นั่งคุยกันเป็นเวลานานดาวเรืองเล่าถึงการต่อสู้และความสำเร็จในช่วง15 ปีที่ผ่านมาฟ้าใสเล่าถึงสิ่งที่เธอเห็นในอนาคตและความพยายามที่จะกลับมาแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงต่อฟ้าใสถามอย่างลังเลดาวเรืองถอนหายใจฉันไม่รู้ฟ้าใสมันผ่านมานานมากแล้วฉัน
ฉันเปลี่ยนไปฟ้าใสรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็เข้าใจฉันเข้าใจเราต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมดาวเรืองพยักหน้าใช่แต่ฉันยังรักคุณนะฟ้าใสแค่มันต้องใช้เวลาทั้งคู่ตกลงที่จะค่อยๆทำความรู้จักกันใหม่ฟ้าใสเริ่มทำงานที่มูลนิธิของดาวเรืองนำความรู้จากอนาคตมาช่วยพัฒนาโครงการต่างๆวันแล้ววันเล่าทั้งคู่เรียนรู้ที่จะรักกันอีกครั้งผ่านการทำงานร่วมกันการแบ่งปันความฝันและการเยียวยาบาดแผลในอดีตในคืนหนึ่งหลังจากการประชุมยาวนานดาวเรืองหันมาหาฟ้าใสฟ้าใสเธอพูดฉันดีใจที่คุณกลับมาถึงแม้มันจะยากแต่เราก็ผ่านมันมาด้วยกันฟ้าใสยิ้มน้ำตาคลอฉันก็ดีใจดาวเรืองและฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งคุณไปอีกทั้งคู่กอดกันรู้ว่าแม้เวลาจะผ่านไปแต่ความรักของพวกเธอก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมและพร้อมที่จะเผชิญอนาคตด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลายสัปดาห์ผ่านไปฟ้าใสและดาวเรืองค่อยๆปรับตัวเข้าหากันในคืนหนึ่งหลังเลิกงานดาวเรืองชวนฟ้าใสไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่สวนบนดาดฟ้าของอาคารมูลนิธิทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันมองดูท้องฟ้าซีมส้มแดงที่ทอดยาวไปจนสุดขอบฟ้าเสียงนกร้องแว่วมาจากต้นไม้รอบๆสวยจังเลยนะฟ้าใสพูดเบาๆดาวเรืองพยักหน้าใช่แต่ก็ไม่สวยเท่าคุณหรอกฟ้าใสหันไปมองดาวเรืองด้วยความประหลาดใจดาวเรืองยิ้มให้อย่างอ่อนโยนฟ้าใสฉันคิดถึงคุณมากดาวเรืองพูดน้ำเสียงสั่นเครือทุกวันที่ผ่านมาฉันนึกถึงแต่คุณฟ้าใสรู้สึกหัวใจเต้นแรงฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันดาวเรืองทุกวินาทีที่ฉันอยู่ในอนาคตฉันก็คิดถึงแต่คุณดาวเรืองค่อยๆยกมือขึ้นลูบแก้มของฟ้าใสฉันรู้ว่าเราต้องเริ่มต้นใหม่แต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกแบบนี้ฟ้าใสจับมือดาวเรืองไว้ฉันก็เหมือนกันทั้งคู่มองตากันนิ่งก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆเข้าหากันจูบแรกหลังจากพรากจากเป็นเวลานานอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรู้สึกเมื่อผละออกทั้งคู่กอดกันแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มฉันรักคุณนะดาวเรืองฟ้าใสกระซิบและฉันสัญญาว่าจะไม่ทิ้งคุณไปอีกแล้วดาวเรืองกระชับอ้อมกอดฉันก็รักคุณฟ้าใสและฉันจะไม่ปล่อยให้อะไรมาพรากเราจากกันอีกทั้งคู่ยืนกอดกันท่ามกลางแสงสุดท้ายของวันความอบอุ่นและความรักแผ่ซ่านไปทั่วร่างพวกเธอรู้ว่าแม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายอีกมากมายแต่ตราบใดที่มีกันและกันพวกเธอก็จะผ่านมันไปได้คืนนั้นทั้งคู่นอนเคียงข้างกันมือประสานกันแน่นไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหายไปอีกความรักที่เคยห่างหายกลับมาอีกครั้งอบอุ่นและแข็งแกร่งกว่าเดิมฟ้าใสและดาวเรืองหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้ารู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของชีวิตใหม่ที่พวกเธอจะได้ใช้ร่วมกันเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าและความรักที่ยั่งยืนฟ้าใสนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ในห้องทดลองลับของมูลนิธิสมการและกราฟซับซ้อนปรากฏบนหน้าจอหลายเครื่องเธอขมวดคิ้วพยายามหาทางแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกดาวเรืองเดินเข้ามาในห้องถือแก้วกาแฟ2 แก้วเป็นยังไงบ้างเธอถามพลางยื่นกาแฟให้ฟ้าใสฟ้าใสถอนหายใจรับกาแฟมาจิบยากมากทุกครั้งที่ฉันคิดว่าใกล้จะได้คำตอบก็มีตัวแปรใหม่ผุดขึ้นมาอีกดาวเรืองนั่งลงข้างๆฟ้าใสมองดูหน้าจอที่เต็มไปด้วยสมการแปลว่าเรายังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างถาวรใช่ไหมฟ้าใสสายหน้ายังไม่ได้ถ้าฉันอยู่ในยุคนี้นานเกินไปมันอาจส่งผลกระทบต่อการเวลาได้แต่ถ้าฉันกลับไปเราก็จะต้องพรากจากกันอีก
ดาวเรืองตอบประโยคให้น้ำเสียงเศร้าทั้งคู่นั่งเงียบไปครู่หนึ่งต่างคนต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเองแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมดาวเรืองถามขึ้นฟ้าใสยิ้มเล็กน้อยไม่มีทางเราผ่านอะไรมาตั้งมากมายฉันไม่ยอมให้กฎของเวลามาพรากเราจากกันอีกแน่ในช่วงสัปดาห์ต่อมาทั้งคู่ทุ่มเทให้กับการหาทางออกฟ้าใสใช้ความรู้ด้านฟิสิกส์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพพยายามหาช่องโหว่ในกฎของเวลาในขณะที่ดาวเรืองช่วยรวบรวมข้อมูลและให้มุมมองที่แตกต่างออกไปลองดูนี่สิดาวเรืองพูดขึ้นวันหนึ่งขณะที่กำลังอ่านบทความเก่าๆมีทฤษฎีที่บอกว่าเวลาไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่เป็นวงกลมฟ้าใสหันมามองด้วยความสนใจนั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญถ้าเวลาเป็นวงกลมเราอาจจะสามารถหาจุดที่อดีตและอนาคตบรรจบกันได้ทั้งคู่เริ่มทำงานบนแนวคิดใหม่นี้แต่ยิ่งพวกเธอใกล้เข้าไปถึงคำตอบความเครียดก็ยิ่งเพิ่มขึ้นคืนหนึ่งหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันฟ้าใสระเบิดอารมณ์ออกมามันไม่มีทางเป็นไปได้ทุกครั้งที่เราคิดว่าจะสำเร็จก็มีอะไรมาขัดขวางเธอตะโกนพลางปาสิ่งของบนโต๊ะลงพื้นดาวเรืองรีบเข้าไปกอดฟ้าใสใจเย็นนะเราจะผ่านมันไปด้วยกันฟ้าใสร้องให้ในอ้อมกอดของดาวเรืองฉันกลัวว่าจะต้องจากคุณไปอีกดาวเรืองลูบหลังฟ้าใสเบาๆฉันก็กลัวเหมือนกันแต่เราต้องเชื่อมั่นในความรักของเรามันจะต้องมีทางออกสักทางหลังจากคืนนั้นทั้งคู่ตัดสินใจพักการทดลองชั่วคราวพวกเธอใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมง่ายๆเช่นเดินเล่นในสวนทำอาหารด้วยกันและแบ่งปันความฝันถึงอนาคตในระหว่างนั้นความคิดใหม่ก็ผุดขึ้นในหัวของฟ้าใสดาวเรืองเธอพูดขึ้นขณะที่ทั้งคู่นั่งดูดาวบนระเบียงถ้าเราไม่สามารถอยู่ในยุคเดียวกันได้ตลอดไปเราอาจจะสลับกันเดินทางข้ามเวลาได้ไหมดาวเรืองหันมามองด้วยความสงสัยหมายความว่ายังไงเราอาจจะสร้างอุปกรณ์ที่ทำให้เราสลับกันเดินทางระหว่างยุคของฉันกับยุคของคุณแบบนี้เราก็จะได้ใช้เวลาด้วยกันโดยไม่ทำลายสมดุลของเวลาฟ้าใสอธิบายดวงตาเป็นประกายด้วยความหวังใหม่ดาวเรืองยิ้มกว้างนั่นเป็นความคิดที่บ้าบิดแต่ก็อาจเป็นไปได้ทั้งคู่กอดกันด้วยความตื่นเต้นรู้ว่าพวกเธอยังมีหนทางอีกยาวไกลแต่อย่างน้อยก็มีความหวังใหม่ที่จะต่อสู้เพื่อความรักของพวกเธอโดยไม่ต้องทำลายสมดุลของจักรวาลเราจะทำได้ฟ้าใสพูดอย่างมั่นใจด้วยกันดาวเรืองพยักหน้าด้วยกันตลอดไปทั้งคู่จูบกันอย่างอ่อนโยนใต้แสงดาวพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้าด้วยความรักและความหวังเป็นแรงผลักดันแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างห้องทดลองฟ้าใสและดาวเรืองยืนอยู่หน้าเครื่องจักรที่พวกเธอทุ่มเทสร้างมาเป็นเวลาหลายเดือนมันดูเหมือนนาฬิกาขนาดใหญ่แต่มีสายไฟและจอแสดงผลซับซ้อนรอบๆนี่คือวันสำคัญฟ้าใสพูดเสียงสั่นเครือด้วยความตื่นเต้นวันที่เราจะพิสูจน์ว่าความรักสามารถเอาชนะกฎของเวลาได้ดาวเรืองจับมือฟ้าใสแน่นไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราก็จะเผชิญมันด้วยกันนะทั้งคู่สูดหายใจลึกก่อนที่ฟ้าใสจะกดปุ่มเริ่มการทำงานของเครื่องเสียงฮัมต่ำๆดังขึ้นตามด้วยแสงสีฟ้าอ่อนที่เริ่มแผ่ออกมานาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปทั้งคู่จ้องมองจอแสดงผลอย่างใจจดใจจ่อตัวเลขและกราฟเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทันใดนั้นเสียงบีบดังขึ้นตามด้วยข้อความบนหน้าจอการปรับสมดุลเวลาสำเร็จ
ฟ้าใสและดาวเรืองมองหน้ากันด้วยความไม่เชื่อก่อนที่รอยยิ้มจะปรากฏบนใบหน้าของทั้งคู่เราทำได้แล้วฟ้าใสร้องออกมาน้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มดาวเรืองกอดฟ้าใสแน่นใช่เราทำได้แล้วด้วยกันเครื่องจักรที่พวกเธอสร้างขึ้นสามารถสร้างฟองเวลาขนาดเล็กรอบตัวฟ้าใสทำให้เธอสามารถอยู่ในยุคปัจจุบันได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการเวลาในขณะเดียวกันมันก็สามารถส่งข้อมูลกลับไปยังอนาคตทำให้การเปลี่ยนแปลงที่พวกเธอทำในปัจจุบันยังคงส่งผลต่ออนาคตได้หลังจากวันนั้นชีวิตของทั้งคู่ก็เริ่มต้นบทใหม่ฟ้าใสและดาวเรืองตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันในยุคปัจจุบันโดยทำงานผ่านมูลนิธิของดาวเรืองเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกพวกเธอริเริ่มโครงการมากมายตั้งแต่การพัฒนาพลังงานสะอาดการฟื้นฟูระบบนิเวศไปจนถึงการให้การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมแก่เยาวชนความรู้จากอนาคตของฟ้าใสผสมผสานกับประสบการณ์และเครือข่ายของดาวเรืองทำให้พวกเธอสามารถสร้างผลกระทบได้อย่างกว้างขวางแต่ไม่ใช่แค่งานเท่านั้นที่เติบโตความรักของทั้งคู่ก็ลึกซึ้งขึ้นทุกวันในวันครบรอบ1 ปีของการอยู่ร่วมกันฟ้าใสพาดาวเรืองไปที่สวนสาธารณะจุดที่พวกเธอพบกันครั้งแรกดาวเรืองฟ้าใสพูดขณะคุกเข่าลงและหยิบกล่องเล็กๆออกมาคุณยอมแต่งงานกับฉันไหมให้เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันตลอดไปไม่ว่าจะในยุคไหนเวลาใดดาวเรืองน้ำตาคลอยอมสิฉันยอมเธอตอบพลางสวมแหวนที่ฟ้าใสมอบให้ทั้งคู่จูบกันท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆของยามเย็นเสียงปรบมือดังขึ้นรอบๆจากผู้คนที่เดินผ่านไปมาและได้เห็นฉากความรักนี้ในปีต่อมาฟ้าใสและดาวเรืองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเธอแต่งงานกันในพิธีเล็กๆท่ามกลางเพื่อนสนิทและครอบครัวยังคงทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าและในที่สุดก็ตัดสินใจรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงดูเป็นลูกทุกคืนก่อนนอนฟ้าใสและดาวเรืองจะนั่งบนระเบียงบ้านมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวคุณเคยคิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้ดาวเรืองถามในคืนหนึ่งฟ้าใสยิ้มฉันไม่เคยคิดหรอกแต่ฉันก็ไม่เคยหยุดหวังเลยดาวเรืองวางศีรษะบนไหล่ของฟ้าใสฉันดีใจที่เราไม่ยอมแพ้ที่เราสู้เพื่อความรักของเราและเราจะสู้ต่อไปฟ้าใสตอบเพื่อโลกใบนี้เพื่ออนาคตของลูกเราและเพื่อความรักของเราทั้งคู่นั่งกอดกันใต้แสงจันทร์รู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรพวกเธอก็จะเผชิญมันไปด้วยกันด้วยสายใยแห่งรักที่เชื่อมโยงพวกเธอไว้ข้ามผ่านกาลเวลาสู่นิรันดร์